ฮียอย่างกับติ๊กเจดนี่เราอยู่กันที่ไหนฮะน้ำหวานตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ในเชียงรายเดี๋ยวจะแวะไหว้เจ้าสาวเจ้าพ่อเขาใหญ่กันก่อนเขาบอกว่าใบที่18ต้องการเหมือนจันฉายเปรียบกับต้นพฤกษาคราวที่ตายแล้วกลับกลายได้เป็นเหมือนเช่นเดิมได้ผลิดอกออกใบสวยสว่างต้องน้ำค้างลมเชยลำเพยเสริมเหมือนกระจกบานเก่าเหมือนคราวเดิมต้องเพิ่มเติมขัดถูจึงดูงามจะทำการสิ่งใดพร้อมใจกันจงผ่อนผันหารือนับถือถามคงสมจิตสมปองทำนองความถามถึงกิจการค้ายังไม่แน่ถามลูกหนี้พวกพ้องว่าไม่พบประสบการณ์ถามหาลาบว่าไม่ดีจบพริปลาย18เท่านี้เอ่ยไม่มีลาบมีแต่น้ำตกมีแต่น้ำตกแล้วไปลุยข้างบนกันยังคงเที่ยวยังทันแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือมันเดินตัดตรงนี้ได้เนาะได้
ตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่ไหนนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ครัวย่าค่ะใช่ไหม ใช่ครัวย่า เดี๋ยว ค่ะ แวะเติมพลังกันก่อน อากาศดีมากเลยประมาณ 19-20 องศาประมาณนี้นะคะ ดีมากๆเลย ตั้งเย็นสบายเนาะ เย็นสบายเย็นสบาย เฮ้ดูวิว โรงเรียนนี้ลัคกี้มากเลยดูดิอยู่ติดเขาอ่ะ บ้านปรางคลาเดี๋ยวเราดูว่าเมนูวันนี้มีอะไรบ้าง ต้องมีส้มตำแน่นอน สัตว์ส้มตำเลฟเวอร์ อันนี้อาหารข้าวมาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำหวานเนี่ยจะว่ายังไงบ้างอันนี้สั่งอะไรมาบ้างฮะ ก็จะมีส้มตำนะคะส้มตำปูปลาร้าแน่ โอ้สีสันนะครับที่แตกแน่นอนต่อไป อันนี้เป็นต้มยำรวมมิตรทะเล แต่ว่าจะไม่มีปลากับไม่มีหอยนะคะเพราะว่าเราไม่กิน ทำเดือดดาลอย่างสุดท้ายอย่างที่3นะค อั รั น บ นี้เป็นซิกเนเจอร์ไก่ผัดเม็ดมะม่วง เอามาชิมกันเลยเอาอะไรก่อนดี เอาส้มตำอ่ะส้มตำส้มตำนี้ขาดไม่ได้สำหรับทุกทริปนะแบบต้มยำอ่ะ กุ้งตัวใหญ่มากถ้ามันไม่ใหญ่มากก็ใหญ่กำลังดีร้อนนะ ใช่เลยแน่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ไก่เยอะมากๆนะนี่มีแต่หอมนะร้อนนะ อ๋อน่าตบข้าวหน่อยนิดนึง แกเนาะ นะคะ เกือบแล้วเงี้ยจานคว่ำเลยนะ ครัวกอย่านะคะ ครัวยาคาเฮียครัวกอย่าเฮียเลย โทษนะฮะอ่านชื่อร้านผิดนะฮะเรากินข้าวไปสักครู่นะขออนุญาต ปึ๊บเอาแล้วนี่เราก็วาร์ปมานะครับอยู่ที่นี่ของงานพิเศษว่าน้ำผุดธรรมชาติในผู้ร่วมเดินทางเรายังอยู่ดี เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้อากาศเย็นมากๆแต่ก็ยังดื้อที่จะมาเล่นน้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันจ้ะ น้ำหวานจะลงน้ำแล้วนะครับตอนนี้ น้ำหวานนะครับมาแล้วนะครับ เห็นไหมมันผมก่อนมันผมก่อน ลงมา
ยิงๆเลยลงไปสิไม่หนาวเหรอ บ๊ายบายถ้าเขาตดมันจะเป็นฟองขึ้นมาปะ ใช่มันจะเป็นฟองขึ้นมาเย็นไหม หนาว กระโดดตรงนู้นดีกว่า ไปดิเลยเนี่ยตรงนี้ก็ได้ที่เขาจะ น้ำหวานจะโดดน้ำแล้วนะฮะ เดี๋ยว